หมอเขมรเรียนแค่ 3 ปีก็จบประโยคนี้แหละครับที่วิ่งว่อนเต็มไทม์ไลน์บ้านเราอยู่ตอนนี้แล้วก็มีคนเอาไปผูกกับคลิปฐานกัมพูชานายหนึ่งที่ป่วยซมอยู่บนเนิน 333 เพราะหมอสนามจัดน้ำเกลือให้ขวดเดียวจบคนดูก็เลยที่รักษาแบบนี้เพราะหมอเรียนน้อยนี่เองบอกเลยสอบตกก็เข้าได้คะแนนไม่ถึงก็รับไม่แปลกใจชาวเขมรแห่รักษากับหมอไทยเพียบแล้วเรื่องที่ว่าคะแนนสูงถูกปัดเข้าคณะแพทย์โดยไม่ได้สมัครอันนั้นจริงไหมเดี๋ยวผมค่อยๆแกะให้ฟังทีละเปลาะเริ่มจากต้นเรื่องที่แชร์กันก่อนคือมีเพจลงคลิปทหารกัมพูชาบนเนิน 333 พร้อมข้อความประมาณว่าเขาเจ็บมากไข้ขึ้นสูงจนหน้าแดงร้องไห้ออกมาหมอเสดารักษ์ให้น้ำเกลือไป1 ขวดภาพแบบนี้คนไทยเห็นบ่อยจนชินคือไม่ว่าจะป่วยด้วยอะไรตัวยาหลักคือน้ำเกลือขวดเดียวรักษาได้ทุกโรคซึ่งตรงนี้ผมขอพูดตามตรงว่าเนิน 333 หรือภูมะเขือมันคือพื้นที่ติดปราสาทพระวิหารเป็นจุดที่มีการประทะกันจริงมาแล้วทีนี้มาที่ตัวเลขการสอบเพราะมันเป็นแกนของเรื่องทั้งหมดอันนี้เขมรเปิดสอบระดับชั้นมัธยมปลายทั่วประเทศเริ่มวันที่ 10 สิงหาคมที่ผ่านมาสำนักข่าวกัมพูชาหรือ AKP ซึ่งเป็นสำนักข่าวของรัฐบาลเขาเองเผยแพร่เอกสารสรุปของกระทรวงศึกษาธิการกัมพูชาออกมายอดคนลงทะเบียนสอบทั้งหมด 151,000 คนเศษกระจายไป244ศูนย์สอบและที่คนไทยฮือฮากันคือสัดส่วนสายการเรียนเด็กที่เลือกสายสังคมศาสตร์มี 113,000 คนเศษคิดเป็น 75% กว่าส่วนสายวิทยาศาสตร์มีแค่ 37,000 คนเศษหรือ 24% นิดๆพูดง่ายๆก็คือเด็ก4 คนมีแค่คนเดียวที่เรียนสายวิทย์ที่เหลือ3 คนไปสายสังคมหมดและตรงนี้แหละที่มันตอบคำถามใหญ่ของเรื่องทำไมเด็กเขาถึงไม่เอาสายวิทย์คือผมมองอย่างนี้นะมันเป็นเรื่องความคุ้มค่าล้วนๆสายวิทย์เรียนหนักต้องมีห้องแลบมีอุปกรณ์มีครูเฉพาะทางโรงเรียนต่างจังหวัดเขาไม่มีของพวกนี้ให้เด็กเด็กก็เลยไม่กล้าเสี่ยงส่วนสายสังคมนี่เรียนได้ด้วยหนังสือกับปากกาแล้วปลายทางคือกฎหมายกับรัฐประศาสนศาสตร์ซึ่งสื่อเขมรเองก็บอกว่าเป็นสาขาที่ฮิตติดอันดับต้นๆเพราะจบมาแล้วเข้าราชการเข้าธุรกิจได้เร็วได้ตังค์เร็วมาถึงตัวหมอเนี่ยคำกล่าวอ้างที่ว่าแทบไม่มีใครสอบเข้าแพทย์ทางเลยปัดคนคะแนนสูงสุดเข้าไปเรียนแทนอันนี้คือมหาวิทยาลัยวิทยาศาสตร์สุขภาพที่พนมเปญเขามีการสอบคัดเลือกเข้าเรียนของตัวเองครับเป็นระบบคัดเข้าไม่ใช่ระบบยัดเข้าและสื่อเขมรเองก็มีสกู๊ปเด็กเกรด A ที่ตั้งใจสอบเข้าแพทย์ตามรอยพ่อเพราะฉะนั้นเรื่องปัดคะแนนเข้าเรียนแพทย์เนี่ยยังไม่มียืนยันเลยครับแต่ถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งมันเกิดขึ้นจริงแบบนั้นแล้วก็ผมว่ามันอันตรายมากเพราะลองคิดตามนะคนที่ถูกจับใส่เสื้อกาวทั้งที่ไม่ได้อยากใส่เขาจะมองคนไข้เป็นอะไรมองเป็นภาระที่ต้องรีบสะสางไม่ใช่ชีวิตที่ต้องรับผิดชอบพอบวกกับเงินเดือนหมอรัฐที่ต่ำเตี้ยจนมีบุคลากรในสถานพยาบาลเอกชนกว่าครึ่งคือข้าราชการที่ออกมาหารายได้เสริมสุดท้ายคนไข้จะเจอหมอที่ใจไม่ได้อยู่ตรงนั้นฮะทีนี้ทำไมทหารบนเนินถึงได้แค่น้ำเกลือขวดเดียวคำตอบมันไม่ได้อยู่ที่จำนวนปีที่หมอเรียนแต่อยู่ที่ของในมือครับตัวเลขธนาคารโลกบอกว่ากัมพูชามีแพทย์แค่ราว 0.2 คนต่อประชากร 1,000 คนต่ำกว่าเกณฑ์ขั้นต่ำขององค์การอนามัยโลกหลายเท่าค่ารักษาในประเทศเขา 60% มาจากกระเป๋าชาวบ้านเองส่วนรัฐออกให้แค่ประมาณ 20%แล้วหมอสนามในสนามรบเนี่ยเขามีเครื่องเจาะเลือดมีเครื่องเอ็กซเรย์พกพามีชุดตรวจไข้ส่วนใหญ่ไม่มีพอไม่มีเครื่องมือหาสาเหตุสิ่งที่ทำได้คือประคองอาการให้น้ำเกลือลดไข้แล้วรอส่งต่อแล้วมันยังมีอีกชั้นหนึ่งคือต้องเข้าใจก่อนว่าการให้น้ำเกลือในกัมพูชามันกลายเป็นความคาดหวังทางวัฒนธรรมไปแล้วหนังสือพิมพ์เขมรไทมส์เคยลงบทความเตือนเรื่องนี้เองว่าการฉีดยาและให้น้ำเกลือเกินความจำเป็นแนวโน้มที่คุมไม่อยู่บางเคสแค่เวียนหัวก็ได้น้ำเกลือราคาราว$5หรือประมาณ160 บาทส่วนงานวิจัยในวารสารต่างประเทศก็ชี้ว่าเขมรมีอัตราการฉีดยาสูงที่สุดแห่งหนึ่งของโลกและเสี่ยงติดเชื้อไวรัสตับอักเสบซีจากอุปกรณ์ที่ใช้ซ้ำนับดูแล้วก็คือน้ำเกลือขวดนั้นมันไม่ได้บอกว่าหมอโง่แต่มันบอกว่าระบบเขาไม่มีอย่างอื่นจะให้ต่อมาที่ทิ้งเรื่องบนภูเขาไว้แค่นี้ก่อนเพราะตัวเลขในห้องสอบมันมีเงื่อนงำอยู่เหมือนกันครับเพราะตัวเลขที่ส่งเข้ามาบอกว่าวันแรกมีคนขาดสอบ 1,294 คนในนั้นเป็นผู้เข้าสอบที่ไม่ใช่นักเรียนในระบบถึง 1,100 คนซึ่งเทียบกับเอกสารทางการที่สรุปรวม2วันตัวเลขของเขาคือขาดสอบ 1,352 คนเป็นผู้สมัครอิสระ 1,147 คนแนวโน้มตรงกันเป๊ะคือคนที่หายไปเกือบทั้งหมดคือผู้สมัครอิสระไม่ใช่เด็กที่นั่งเรียนอยู่ในโรงเรียนส่วนผู้สมัครอิสระคือใครนะครับปกติคือคนที่ไม่ได้เรียนในระบบแล้วอาจจะออกไปทำงานไปเป็นแรงงานแล้วสมัครสอบเองเพื่ออาวุธแล้วทำไมกลุ่มนี้ถึงหาเยอะผมมองว่ามันมี2เหตุผลทับกัน1คือเขาไม่ได้เตรียมตัวรู้ตัวว่าไม่รอดก็เลยไม่มา2คือเมื่อก่อนกลุ่มนี้แหละที่คือพุ่นช่องทางลัดได้
แต่ก็ต้องบอกแบบนี้ก่อนนะครับว่าก่อนปี 2557 สนามสอบกัมพูชาขึ้นชื่อเรื่องการจ่ายเงินให้กรรมการคุมสอบจนเป็นเรื่องปกติพอเขาปฏิรูปแล้วเอาสำนักงานปราบทุจริตแห่งชาติเข้ามาคุมศูนย์สอบร่วมกับตำรวจประตูบานนั้นมันปิดลงหลักฐานว่าเขาคุมเข้มจริงก็มีปีนี้มีการยึดอุปกรณ์สื่อสารในสนามสอบ 12 กรณีที่น่าสนใจคือ 7 ใน 12 กรณีเป็นของกรรมการคุมสอบเองไม่ใช่ของเด็กแปลว่าคนที่เขาต้องจับตาที่สุดไม่ใช่เด็กในห้องแต่เป็นคนที่ยืนคุมอยู่หน้าห้องที่ว่ายึดนาฬิกาอัจฉริยะ3เรือนที่เซียมราชตัวเลข3เรือนตรงแต่ที่ระบุว่าเป็นเซียมราชอันนี้ยังดิ้นอยู่เช่นเดียวกับตัวเลขไข้เลือดออก2คนซึ่งเอกสารทางการรวม2วันระบุไว้ถึง66คนห่างกันเยอะพอสมควรผลสอบทั้งหมดจะประกาศวันที่2กันยายนนี้มาถึงเรื่องมหาวิทยาลัยที่บอกกันว่าที่1ของกัมพูชายังหลุดอันดับ 4,000 ของโลกอันนี้สถาบันเทคโนโลยีกัมพูชาอยู่ราวอันดับ 4,600 กว่าในฐานข้อมูลอีดูแรงส่วนมหาวิทยาลัยภูมินทร์พนมเปญอยู่ราว 5,900 ในอีกฐานหนึ่งเทียบกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยที่ประกาศเมื่อกลางปีที่แล้วว่าติดอันดับ 221 ของโลกในการจัดอันดับ QS บอกเลยครับนี่คือระยะห่างมันไม่ใช่แค่ตัวเลขมันคือห้องแลบคืองานวิจัยคือครูที่จบปริญญาเอกแล้วมันโยงกับเรื่องหมอยังไงคือมันโยงตรงๆเลยเพราะถ้ามหาวิทยาลัยที่ไม่มีงานวิจัยผลิตหมอที่ไม่มีที่ให้ฝึกวิชาต่อพอหมอไม่แน่นโรงพยาบาลไม่พร้อมคนกัมพูชาที่พอมีตังค์เขาก็ไม่ฝากชีวิตไว้กับระบบตัวเองเว็บไซต์ The Diplomat รายงานว่าปี 2566 มีชาวกัมพูชาเดินทางไปรักษาต่างประเทศราว 200,000 ถึง 250,000 คนและมีช่วงหนึ่งที่คนเขมรซึ่งเข้าไทยกับเวียดนามสูงถึง3ใน10คนที่มาเพื่อรักษาตัวโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งในกรุงเทพมีคนไข้กัมพูชาคิดเป็น 30% ของคนไข้ต่างชาติทั้งหมดแค่7เดือนแรกของปี 2567 ใช้จ่ายไปราว 1.3 ล้านดอลลาร์ตีเป็นเงินไทยก็ราว 43 ล้านบาทแล้วพอด่านปิดปุ๊บภาพมันชัดขึ้นทันทีโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ที่อุบลราชธานีถึงกับต้องหยุดรับคนไข้กัมพูชารายใหม่ชั่วคราวเมื่อปลายเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วเพราะคนไข้กลุ่มนี้หายไปเหลือแค่ 1-2% ของปกติทีนี้มาถึงเรื่องที่คนไทยเดือดกันที่สุดนั่นคือเรื่องข่าวลือเพราะเมื่อต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมามีบัญชีใน Threads ปล่อยข้อความว่าตั้งแต่วันที่ 11 พฤษภาคมจุดผ่านแดนทุกจุดในสระแก้วเปิดให้เด็กกัมพูชาข้ามมาเรียนหนังสือฝั่งไทยได้แล้วพร้อมกับอีกข่าวนึงว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเสนอให้ทุนเด็กกัมพูชา800 ล้านบาทคนไทยเดือดกันค่อนประเทศเพราะบาดแผลจากชายแดนมันยังอยู่แต่ว่าไม่ต้องห่วงแล้วล่ะครับเพราะจากที่สืบมาปรากฏว่าทั้ง2เรื่องเป็นข่าวปลอมทั้งคู่ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมของกระทรวงดิจิทัลขึ้นบัญชีเรื่องทุน800 ล้านว่าเป็นข่าวปลอมไทย PBS Verify ก็ตรวจและยืนยันว่าบิดเบือนส่วนฝั่งกระทรวงศึกษาธิการโฆษกออกมาแถลงเมื่อวันที่ 31 พฤษภาคมว่าไม่เคยมีการเสนอไม่เคยมีการหารือทั้งระดับนโยบายและระดับปฏิบัติพร้อมประกาศว่าถ้ายังปล่อยกันต่อจะดำเนินคดีการที่รัฐบาลไทยต้องออกมาแถลงถึงขั้นขู่ดำเนินคดีเนี่ยผมมองว่าเขาเห็นความเสี่ยงชัดเจนข่าวปลอมเรื่องนี้ถ้าปล่อยไว้มันไม่ได้ทำให้แค่คนด่ารัฐบาลแต่มันจะไปลงที่ตัวเด็กกัมพูชาที่เรียนอยู่ในไทยจริงๆและไปลงที่ครูไทยตามแนวชายแดนที่ต้องอยู่หน้างานจังหวะที่คนกำลังโกรธข่าวปลอมชิ้นเดียวจุดติดง่ายมากส่วนของจริงคือทหารในพื้นที่อำเภออรัญญประเทศยืนยันตั้งแต่ปลายพฤษภาคมแล้วว่าไม่มีการเปิดด่านให้เด็กข้ามมาเรียนมีแค่เด็กที่อยู่ในไทยมาก่อนเกิดเหตุปะทะเท่านั้นที่ยังไปโรงเรียนได้ตามปกติและจนถึงตอนนี้ด่านทางบกทุกจุดก็ยังปิดอยู่และเส้นแบ่งตรงนี้ผมว่าเขาคิดมาแล้วนะเพราะเด็กที่อยู่ในไทยก่อนหน้าเรามีประวัติเขารู้ว่าเขาอยู่กับใครตรวจสอบย้อนหลังได้ต่างจากการเปิดให้คนข้ามไปกลับทุกวันซึ่งเท่ากับเปิดช่องให้มีการเดินเข้าออกพื้นที่ทหารได้ทุกเช้าเย็นในภาวะที่หยุดยิงกันแบบเปราะบางแบบนี้ความเสี่ยงมันคนละระดับกันส่วนกระแสที่ว่าฝั่งโน้นเขาสอนเด็กให้เกลียดคนไทยนั้นต้องพูดให้ครบ2ด้านที่มีหลักฐานคือมีงานวิชาการหลายชิ้นชี้ว่าประวัติศาสตร์ฉบับกัมพูชาวางไทยกับเวียดนามไว้ในฐานะคู่ขัดแย้งทางประวัติศาสตร์และปลูกความกลัวการสูญสิ้นชาติเอาไว้แต่ยังไม่มีการชำแหละตำราเรียนของเขาเป็นรายเล่มออกมาเป็นทางการขณะเดียวกันฝั่งกัมพูชาก็กล่าวหากลับว่าตำราไทยจงใจแยกทำว่าขอมออกจากเขมรเพื่อกลบอิทธิพลวัฒนธรรมของเขารวมแล้วนะฮะเรื่องทั้งหมดนี่มีหมอเขมรเรียน3ปีและหนักกว่านั้นคือประเทศที่มีหมอแค่2คนต่อประชากรหมื่นคนต่อให้เรียน3ปีหรือ10ปีก็ยังไม่พอจะดูแลคนของตัวเองและนั่นคือเหตุผลจริงๆที่คนไข้ฝั่งโน้นข้ามมาหาไทยเราส่วนจะเปิดด่านให้ข้ามมาเมื่อไหร่นั้นตอนนี้ยังไม่มีสัญญาณอะไรเลยและผลสอบของเด็กกัมพูชาจะออกวันที่2กันยายนลองดูกันว่าปีนี้จะมีกี่คนที่ไปต่อได้จริงแล้วญาติคนข้ามชายแดนมารักษาจะขยับตามไหม